เจ้าของคนนี้ซื้อเตียงสีดำขนาดใหญ่ให้เจ้าแมวดำของเขาเพราะเขาสังเกตเห็นว่าแมวตัวใหม่นี้มักจะถูกแมวตัวอื่นรังแกอยู่เสมอเพียงเพราะสีขนของมันจนทำให้เจ้าแมวพยายามซ่อนตัวหายไปจากสายตาของทุกคนเมื่ออยู่บนพรมขาวมันก็ไม่กล้านอนลงไปและยืนนอนอยู่เสมอแต่พอเป็นพรมสีดำมันก็ยอมนอนลงทันทีเพราะรู้สึกว่าตัวเองปลอดภัยและนั่นทำให้เจ้าของถึงกับใจสลายเขาเลยซื้อเตียงสีดำขนาดใหญ่และนุ่มสบายให้พอเจ้าแมวได้เห็นเข้ามันก็ดีใจมากและรีบลงไปนอนด้วยความรู้สึกปลอดภัยทันที